ไอออนลีกหรือการแข่งขันกีฬาของพวกหุ่นยนต์เป็นวงการกีฬาที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และการลงทุนของบรรดานายทุนทั่วโลกภายใต้ชื่อองค์การดาร์กแต่วิธีการของดาร์กคือเล่นสกปรกทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะมาเท่านั้นทีมซิลเวอร์แคสเซิลซึ่งเป็นทีมที่เล่นอย่างขาวสะอาดแต่อ่อนแอที่สุดกลับเอาชนะทีมดาร์กปรินซ์ได้ก็เพราะมักวินดี้ออกจากทีมแล้วไปอยู่กับซิลเวอร์แคสเซิลองค์การดาร์กโกรธมากเลยแกล้งซิลเวอร์แคสเซิลโดยสั่งให้แข่งเบสบอลทั้งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนผู้ที่มีประสบการณ์ในการเล่นเบสบอลก็มีแต่แมกนัมเอสคนเดียวเท่านั้นเองเสนอตอนตื่นจากฝันสะเถิดเจ้าวัวขนองเป็นไรหรือเปล่ายอดไปเลยขว้างได้ยอดมากเลยแต่คนที่รับลูกนี้ได้นะในทีมเราไม่มีหรอกผมขอลองเองนะครับให้ผมลองนะครับถึงนายจะอดทนมากแค่ไหนแต่ขนาดมักวินดี้ยังรับไม่ได้เลยนะครับจะยังไงก็ตามพวกนายต้องฝึกกันให้ชำนาญไว้ก่อนนะเข้าใจไหมแต่คนรับนี่สิเอาไงดีโค้ชเดี๋ยวก่อนครับโค้ชยังไม่รู้สักหน่อยว่าผมจะรับไม่ได้เลยสักลูกนะฮะผมเป็นถึงตัวเต็งของดาร์คพรินซ์นี่นะลูกต่อไปผมรับได้แน่ลองอีกทีดูสิแม่น้ำเอสเร็วๆหน่อยสิตามใจเธอนะจนกว่าเขาจะพอใจโค้ชคะฉันเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันโธ่ว่าสองคนนั้นจะมีพลังมากมายสักแค่ไหนกันแน่กำลังฝึกกันอยู่แล้วฮะดูท่าทางแปลกๆเนาะนี่มันเล่นเบสบอลนี่นะว่างมาเลยไม่ไหวหรอกมักวินดี้ถึงเราจะมีความสามารถแต่รับลูกของฉันไม่ได้หรอกแต่ถ้าไม่มีใครที่จะรับลูกของฉันได้ทีมซิลเวอร์คาสเซิลก็ถูกทีมของดาร์กถล่มแน่นอนมักวินดี้อดทนเลยนะมักวินดี้ใครก็ได้ช่วยเรียกนายช่างใหญ่มาทีไม่ไหวหรอกส่วนประกอบของมักวินดี้ใช้ชิ้นส่วนที่พวกเรามีอยู่ไม่ได้ทั้งส่วนนี้แล้วก็นี่ด้วยเป็นชิ้นส่วนที่สั่งทำพิเศษมักวินดี้เนี่ยเป็นหุ่นที่สร้างขึ้นอย่างประณีตมากกว่าหุ่นธรรมดาทั่วไปของดาร์กซะด้วยสิแต่ว่าเราก็จะพาไปซ่อมที่องค์การดาร์กก็ไม่ได้นี่นาถ้าพาไปที่โรงพยาบาลองค์การแล้วค่ะที่นั่นอาจจะมีก็ได้นะก็ได้พาไปแล้วสิอะไรเล่าก็ถ้าไปซ่อมที่โรงพยาบาลองค์การน่ะมันเอาเงินกองกลางของซิลเวอร์แคสเซิลทั้งหมดยังไม่พอจ่ายเลยแต่เราจะปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนี่นาให้พวกเราจัดการดีกว่านะพวกเรารู้จักพวกในโรงพยาบาลนั่นดีนะฮะขอโทษนะที่ทำให้รอนานน่ะฉันรวบรวมมาได้แค่นี้เองอ่ะจะดีเหรอที่ให้เอามาให้แบบนี้พวกอิโรชิมาขอร้องทั้งทีนี่นะบอกแล้วไงว่าเรารู้จักดีอ่ะก็เป็นเพื่อนสนิทของเราเองอ่ะพวกเด็กๆก็ยังอุตส่าห์ยอมเป็นเพื่อนกับคุณยนต์อย่างฉันนี่นาแค่นี้ก็ดีมากแล้วล่ะค่ะขอบคุณนะคะคุณบูอาร์เมอร์เอาละรีบไปกันดีกว่าเนอะเฮ้ย
ระวัง ย้ายย้ายแบกย้ายโอ้ อย่านะ เดี๋ยวก็ถูกชนพังหมดเลย อย่าฮะ เฮ้ย โอ้โหย่าตายย่าไม่เป็นอะไรเลยเหรอคะเนี่ย ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ยอดไปเลยค่ะ นายเป็นนักกีฬาไอออนลีกใช่ไหม เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่หรอก ไอออริกอะไรกันน่ะ ไอฉันมาแก่เกินกว่าจะไปเล่นฟุตบอลแล้วนี่นาอ๋อเจ๋วไปเลยมีชิ้นส่วนมากขนาดนี้ซ่อมได้ทันทีเลยล่ะ เลยหุ่นยนต์ส่งพลังที่ชื่อคุณบูอัมเมอร์ได้รวบรวมมาให้นะคะเนี่ย บูอาร์เมอร์เหรอเขาทรงพลังเหรอ เขาหยุดรถบรรทุกได้ทั้งคันเลยนะ รู้จักด้วยเหรอ รู้จักสิ เมื่อ10 ปีก่อนเขาเคยเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลนี่นะ อเมริกันฟุตบอล ฉันเองไม่เคยดูเขาแข่งหรอก แต่อยู่ดีๆเขาก็ถอนตัว หายหน้าจากวงการไปเลย เขาดังออกจะตายไปนายไม่รู้จักเหรอ มีใครก็คุยโน่นคุยนี่ตอนซ้อมกันมั่งแล้ว อย่าอ้อโอ้ยโอ้โอ้โอ้ย โอ้ย แต่เขาเก่งจริงๆนะคะ รู้จักไหมบูอัมเมอร์ ก็พอจะรู้นะ แล้วทำไมเขาถึงอำลาวงการไปล่ะ ก็มีเรื่องนิดหน่อย ตอบให้มันชัดๆหน่อยสิ ก็ชัดแล้วนี่นะ ถ้าเป็นเขาแล้วก็ต้องรับลูกของผมได้แน่เลย งั้นเหรอ หืมโค้ชนี่มีเรื่องอะไรปิดบังฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ บูอัมเมอร์เนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันแน่ฮะ เอ้ยยังไงก็ไม่รู้สิ ปัดโถพูดให้ชัดๆหน่อยสิ เขาต้องทำได้แน่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นั่นน่ะแต่ว่าแววตาของเขาตอนนี้ก็ยังมีประกายของนักกีฬาไอออนลีกอยู่เลยนะครับ แต่ว่าหมอนั่นน่ะคงจะไม่ยอมตกลงหรอก เนอะ ผมรู้ดีครับ เหตุผลที่เขาอำลาวงการ แต่ยังสงสัยแล้วก็เราไม่ชวนด้วยตัวเองเลยเป็นไง ครับ ได้ ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ หืม อ้าว มีอะไร ฉันก็ต้องรับผิดชอบในฐานะผู้จัดการทีมเหมือนกันนี่นา อธิบายมานะ อุ๊ย ขอโทษครับ ไม่เป็นไรเลยจ้าเฮ้ โอ้ตาข่ายไฟฟ้านี่ชักจะแย่แล้วนะเนี่ย เออ แม่น้ำเอส ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ แค่นี้เอง ไม่เท่าไหร่หรอก จะเอามาเป็นคนรับลูกใช่ไหมล่ะ ก็ใช่นะสิ แล้วนายอะมาทำไมเหรออะ ฉันจะมาขอบคุณสำหรับไอ้นี่ต่างหากล่ะ เห็นไหมสบาย ไม่ไปเลยไง ติดงานอยู่แล้วเนี่ย ตามหาดูดีกว่า รอตรงเนี้ยเดี๋ยวก็มาเองอะนะ อืม แจ๋วแจ๋วโรยไม่ได้ เอ๊ะ ลูก เบสบอลนี่นะ นึกแล้วเชียวว่านายต้องมีฝีมือไม่เบา ฉันว่านายไปเป็นแคชเชอร์ รับลูกให้ฉันดีกว่านะ เอ้ย
ฮะ หมายความว่ายังไงกันน่ะ นายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าเรากำลังจะแข่งเบสบอล อืม บูลอาร์เมอร์ช่วยมาเป็นคนรับลูกให้ฉันทีได้ไหม ว่าไงนะ ต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่เลย ไม่ไหวหรอก ฉันเป็นแค่เชื่อรับลูกไม่ได้แน่ ต้องได้สิได้แน่แน่ แล้วก็ ตอนที่ฉันถอนตัวจากวงการบริการฟุตบอลน่ะชื่อก็สบานไว้แล้วว่าจะไม่เป็นนักกีฬาไอออลลีกต่อไปแล้ว ทำไมนายไม่ได้เสียอะไรตรงไหนเลยสักหน่อยทำไมต้องถอนตัวด้วยล่ะ ยังไงฉันก็ไม่เล่นทั้งอเมริกันฟุตบอลทั้งเบสบอลนั่นแหละ บูลอาร์เมอร์ พอกันสิทีนะ แผ่นดิสนี่นะ นี่เป็นการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมเกรทกิกันเทสกับทีมนอยซี่บราวน์นะครับกิกันเทสมีโอกาสทำทัชดาวน์แล้วครับแต่ว่านักกีฬาของบราวน์เล่นผิดกติกาตลอดเวลาเลยคงจะทำไม่ได้ง่ายๆแน่ตอนนี้คนที่จะทำให้กิกันเทสชนะได้ก็มีแต่ควอเตอร์แบ็กคือบูลอาร์เมอร์นะครับร่วมฝากด้วยกันจัดการเลยพวก วันนี้ต้องเอาชนะเลิศให้ได้ ไปเลยตกลง เอาละครับเริ่มแข่งต่อกันแล้วนะครับบูลอาร์เมอร์อยู่ที่12 หลาแล้วนะครับตอนนี้จะฝ่าไปได้หรือเปล่าต้องคอยลุ้นกันต่อไปครับ ใกล้จะถึงแล้วล่ะ เอาอีกแล้วครับเราผิดกติกาอีกแล้ว แย่แล้ว มีกันเทส่งบอลต่อครับเราเตะแหลกแล้วครับผู้ชมครับ หยุดนะ เราไม่เล่นบอลแล้วนะครับเล่นคนอย่างเดียว บอกหยุด นอยซี่บราวน์ใช้วิธีสกปรกจริงๆครับท่านผู้ชม ผู้เล่นทีมกีกันเทสกลายเป็นเหยื่อให้จัดการทีละคนทีละคน มันจะมากไปแล้วนะ คอยดูต่อจากนี้นะ แบบนี้จะเรียกว่านักกีฬาได้เหรอปล่อยหยุดเดี๋ยวนี้นะปล่อยหยุด โอ้โห หยุด หัวขนองบ้าเลือดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าโอ้โหแบบนี้มันเกินไปแล้วล่ะครับไม่ใช่แต่ทีมบราวน์เท่านั้นแม้แต่พวกเดียวกันก็ราบเรียบไปด้วยเหมือนกันครับหมดเลยแบบนี้จะแข่งต่อไปได้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมทั้งสองทีมไม่มีใครลุกขึ้นได้เลย โอ้โหบูลอาร์เมอร์เหี้ยมโหดเกินไปแล้วครับท่านผู้ชมครับนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไอออลลีกเลยทีเดียวครับนี่ครับ หลังจากการแข่งขันครั้งนั้นแล้วเขาก็อำลาวงการไปเลยโค้ชฮะเรื่องเป็นมายังไงรู้ด้วยเหรอครับ แต่เขาของบูอาร์เมอร์ตกมาอยู่ข้างหน้าเมื่อไหร่จะโจมตีศัตรูทันทีแต่มีความผิดพลาดของโปรแกรมพอบูอาร์เมอร์ใช้พลังเต็มที่ไอ้ตรงนี้มันก็เลยขาดถึงกลายเป็นตะลุยดะแม้แต่พวกเดียวกันเองแปลงร่างเป็นปีศาจไปเลย แล้วแก้โปรแกรมไม่ได้เลยเหรอครับ ถ้าจะซ่อมนะสร้างหุ่นไอออนลีกตัวใหม่ขึ้นมายังจะง่ายกว่า ก็เลยไม่มีใครซ่อมไงล่ะ ถ้าสติขาดกลางการแข่งขัน พวกเราก็ถูกโจมตีไปด้วยเลยสิครับ อย่า อ้าวนี่แม่น้ำเอส จะไปไหนของนายอ่ะ วันนี้พอแค่นี้เลยนะ ขอบใจมากจ้ะ ครับ ถ้าจะให้ช่วยอะไรแล้วก็เรียกได้เลยนะครับ จ้า แน่นอนละ งั้นผมไปก่อนนะครับ เอ๊ะ มาแล้วครับหัวขนองบ้าเลือดบูลอาร์เมอร์ จะทำอะไรนะหยุดนะ อันนี้มันเกินไปแล้วนะครับ ไม่ใช่แต่ทีมบราวน์เท่านั้นแม้แต่พวกเดียวกันก็ราบเรียบกันไปหมดเลยครับท่านผู้ชม
บอกให้หยุดยังไงแล้วเฮ้ยรู้แล้วใช่ไหมว่านี่แหละคือตัวฉันละเอาแล้วกลับไปซะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่นายจำเป็นสำหรับฉันนี่นะ ยังไม่เข้าใจอย่างนั้นเหรอเขาของฉันน่ะมาทำร้ายแม่ตะโพกเดียวกันเอง ถึงยังไงนายก็ยังจำเป็นอยู่ดี แต่ว่าฉันอาจจะแทงนายตายไปคนหนึ่งก็ได้นะจะบอกให้อ่ะ ถ้าถึงตอนนั้นฉันจะเป็นคนหักเขาของนายเอง เออ เดี๋ยวก่อน อย่าหนีสิ ฉันอะเป็นนักกีฬาไอออนริงที่พังไปแล้ว ฉันอยากได้ที่นี่ซ่อมให้น่ะ ฉันถึงได้ทำงานอยู่ที่นี่ แล้วนี่คือการต่อสู้ของฉัน นายกำลังรอให้มีนักกีฬาไอออนลีกที่เหมือนกับนาย เสียแล้วมาซ่อมหรือยังไง ว่าไงนะ การต่อสู้ที่แท้จริงของนายก็คือ ต่อสู้กับตัวเองต่างหากคู่ต่อสู้ในการแข่งขัน ทีมซิลเวอร์แคสเซิลของเรา ไม่เคยใช้วิธีสกปรกกับมันเป็นอันขาด รับรองว่า นายจะต้องได้ค้นพบกับตัวเองอย่างแน่นอนบูลอาร์เมอร์แววตาของนาย มันยังฉายแววให้การต่อสู้อยู่นี่นะ เออ นี่ถือว่าเป็นลูกแรกจากฉัน อะไรกันเนี่ยนั่นมันเดดบาร์นี่นา เล่นแบบเนี้ยมันต้องเป็นลูกฟาวล์นี่นะ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว แคชเชอร์เราก็ไม่มีคู่ต่อสู้ก็ฝีมือร้ายกาจด้วยโถ่ยมีหน้าไปถ่ายวิดีโอคู่ต่อสู้มาดูก่อนเลยอะ ผู้จัดการครับ ฮะ โค้ชครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เอาแล้วนะบูลอาร์เมอร์ นี่พวกเรารีบไปดูกันดีกว่าเร็ว โอ้โห มาเร็ว แม่บูอาร์เมอร์จริง ๆ ด้วยไงโอ้โห ถ้าเป็นนายแล้วก็ จะต้องรับได้แน่แน่ฮะ ฮะรับได้ด้วย เยอะ ใช่ยอดเลยยอดจริงๆเยี่ยมที่สุดเลย โอ้ยได้ไง รู้สึกว่าเราจะมีทางชนะได้แล้วนะเนี่ย ยอดเลยบัวมา บัวมายอด เท่ที่สุดได้ แกเชื่อมือสมัครเล่นฝีมือแค่นี้เองนั่นเหรอ คว้างได้แค่นี้ เราจะตีโฮมรันเมื่อไหร่ก็ได้ มัน